ไปละโอเคไปเลยไปไวอยู่เด้อพูน่ะพี่น้องพูน่ะคนขี่ได้เสยไม่ธรรมดาได้เต่าตัวนี้พูน่ะตายแล้วดูเดี๋ยวมันสิสะบัดนะโดนออกทับบังเด้อมันไปเลยโดนเล่ลงก่อนไหมถ้าลงก็ลงข้างหลังเลย